เหนื่อยบ้างไหมถามใจตัวเองเสมอที่ต้องเจอที่ต้องทำอยู่ฝ่ายเดียวเพียงหวังว่ามันจะดีมันจะเป็นเหมือนที่ต้องการแล้วเป็นไงเขาไม่ได้สนใจเราเลย